พลตรีพัชศักดิ์ปฏิรูปานนท์ผู้ช่วยโฆษกประจำรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.ได้มีคำสั่งด่วนไปยังกอนช.กองทัพมหาดไทยและกรุงเทพมหานครเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุเตี้ยนหมู่ซึ่งในวันนี้ได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณจังหวัดขอนแก่นแล้วลักษณะเช่นนี้จะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกรวมถึงพื้นที่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลพร้อมสั่งการเพิ่มเติมไปยังกรมชลประทานและหน่วยงานอื่นที่รับผิดชอบให้เร่งบริหารจัดการการระบายน้ำและช่วยเหลือเยียวยาประชาชนเกษตรกรอย่างเต็มที่ให้ระดมสัมภาระกำลังเครื่องมือเครื่องจักรกลและยานพาหนะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบให้ทั่วถึงทั้งการดำเนินชีวิตการสัญจรและการประกอบอาชีพให้กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดเฝ้าระวังและแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงอื่นๆอย่างใกล้ชิดโดยให้กอนช.รายงานความคืบหน้าของสถานการณ์น้ำหลากน้ำท่วมดินโคลนถล่มและผลกระทบให้ทราบเป็นระยะด้วยพนิษฐ์ นาฏ ขวัญแสนสุขรายงาน